ตลาดนินจาฮาโตริตลาดนินจานะคะก็ดูสิโอ้ยแม่อยากเสียเงินมากเลยวันนี้ไปค่ะไปเสียเงินกันเดินยังไงจะครบเนี่ยมาเลยเอาตรงไหนก่อนมุมไหนซอยไหนก่อนครับเดี๋ยวไปดูก่อนไปดูนั้นก่อนเอาซอยไหนครับเอาเลยซอยแรกเลยไหมเยอะมากคืนนี้จะเดินครบไหมเนี่ยเอาซอยนี้เลยซ้ายมือออมสินอันนี้จะเป็นตัวรองเท้านะครับ180 บาทก็จ่ายน้อยกว่าไงก็จ่าย100กว่าจ่ายเขาหาเลยน่าจะใส่ได้นะลูกอ่ะ
ได้ไหมจ๊ะได้อีกแล้ว ถ้าใจดีนะคะให้ลองเราก็เลยมั่นใจว่าใส่ได้จับสายตาแล้วไปซอย เหลืออีก100 กว่าซอยครับเพิ่งได้ซอยแรกเนี่ย เสื้อผ้าแฟชั่นมันเยอะมากแล้วมันก็ราคาถูกอะราคาถูกมากอะถุงเดียวนะแต่ข้างในมี4ไอเทมอะเดินจนขาปวดขาไปหมดแล้วค่ะของเยอะมาก
สุดการเดินทางนะคะของการช้อปปิ้งในเนี้ยคือแบบแต่ละถุงคืออัดแน่นอ่ะเนาะได้ทั้งของคุณพ่อของคุณแม่ของคุณลูกก็ได้ครบหนักไปทางของคุณแม่ของคุณลูกมีหนึ่งของคุณพ่อมีหนึ่งแล้วก็เรายอมแพ้ต่อตลาดนินจานะคะสารภาพว่าเดินไม่ครบแล้วก็กลับบ้านดีกว่าเมื่อยขาแล้วแก่แล้วนะคะแล้วก็ตามเป้าหมายแล้วหมดตูดแล้วกลับบ้านได้กลับบ้านไปทำของขายต่อเหมือนเดิมนะคะไปกลับบ้านกันไป